ต้องขอบคุณพี่อาร์มากนะครับผมเติมให้นะครั โอ้ บขอบคุณที่เปิดบ้านให้มาเยี่ยมชมนะครับเพราะว่าพี่อาร์ก็เป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยเป็นรุ่นพี่ที่คณะ คุ ด้ ณ วยนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ครับ ต้องกินแบบอย่างนี้ได้ปะไม่ใช่ อย่างนี้ ไม่ใช่ละค่ะโอ้ อืม โอ้ รสชาติดีครับพี่ ค่ะ บ้านของพี่อาร์เนี่ยเป็นบ้านที่ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบโคซี่โฮมมี่ดูแบบอบอุ่นน่ารักมากแล้วก็เป็นบ้านในสเกลเล็กนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามีการบริหารจัดการสเปซรวมถึงพี่อาร์มีเทคนิคหลายอย่างเลยที่เนี่ยเดี๋ยวรู้สึกว่า ค่ะ คลิปนี้คนดูก็น่าจะได้ไอเดียอะไรเยอะมาก ซึ่งบ้านพี่อาร์ก็คือที่ดินแค่37 ตารางวาแค่ ใช่ นั้น มันก็เป็นความรู้สึกที่แรกว่าพอเจอที่ดินขนาดเล็กแล้วมันก็แบบน่าจะเหมาะกับสิ่งที่เราคิดในใจ สามารถรวบความคิดได้ในเอาจริงใน1 คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ ประมาณนั้น คือหลังนี้ออกแบบเสร็จใน1 คืน ใช่พอเห็น โอ้ เห็นที่ปุ๊บมันก็จะจินตนาการต่อ แล้วก็ค่อยๆมาขึ้นมาหมดเลย แล้วก็รายละเอียดก็ตามมา อืม ซึ่งจริงๆ37 ตารางวาของพี่อาร์เนี่ยที่ดินก็คือกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะ ง่ายๆเลยค่ะ กว้าง14 เมตรลึก 9.6 อืม ประมาณ34กว่าตารางวาที่เป็นผืนผ้าเกือบผืนผ้าเป๊ะๆเลยค่ะ facing ทิศตะวันตก อ่า ทั้งหมด ครับ ก็ถ้าไซส์มันคล้ายๆแบบทาวน์เฮาส์คลัสเตอร์แบบทาวน์โฮมอันนึงเลยอะค่ะ ครับ เพียงแต่ว่ามันบิดเอาทิศลึกมาเป็นทิศกว้าง อืม ทำให้จริงๆด้วยสัดส่วนของที่ดินเนี่ยทำให้ถือว่าบ้านเนี่ยน่าจะเป็นบ้านที่เหมาะกับเรา อืม การออกแบบบ้านลึกๆบางทีมันดูอึดอัดตั้งแต่เข้าไปแล้วอะค่ะ อืม เราชอบโคซี่ก็จริงแต่ก็ไม่ได้โคซี่จนบีบตัวเรามากแบบ อืม มันคือความพอดีแหละ ครับ พอมันหันมาด้านหน้ามันก็ดูแบบต้อนรับมากขึ้น อืมครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยพี่อาร์บอกว่าประมาณสัก140-150 ตารางเมตรใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเทียบกันก็คือบ้านพี่อาร์เนี่ยประมาณ2 ชั้นครึ่งหรือสมมติตีเป็น3 ชั้นก็ได้นะพี่ชั้นหนึ่งตกประมาณสัก50 ตารางเมตรแค่นั้นเอง ใช่ อืม ประมาณนั้นมันจะเป็น60-40แบบไล่ขึ้นไปอะค่ะ อืม 30อะไรอย่างเงี้ยค่ะ2 ห้องนอน4 ห้องน้ำ 4 ห้องน้ำ พร้อมห้องทำงานจอดรถได้ 1.5 คันอะไรอย่างเงี้ยขายของสุดฤทธิ์เลยอ่ะ ฮะ แล้วมีห้องกินข้าวแยกเป็นเอกเทศนี่ห้องทานข้าวนะคะ อันนี้ห้องไซส์ถือว่าไซส์ใหญ่มากคือถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่แบบชั้นหนึ่งสัก60 หรือ 40 ตารางเมตรอะพี่ อืม เราก็อาจจะงงว่าสามารถจะเอาโต๊ะขนาดอันนี้โต๊ะ2 เมตรกว่า 2.20 เมตร โหเอามาวางได้รองรับคนกินข้าวได้เยอะขนาดนี้ อันนี้เป็นแค่เกรินนิดนึงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวให้พี่อาร์เล่าว่ามันมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างทีนี้ตอนที่พี่อาร์มาเจอที่ดินนี้ครั้งแรกครับภาพในหัวที่บอกว่ามันสามารถสร้างได้1 วันได้อะเป็นบ้านสไตล์ไหน รูปแบบยังไงฟอร์มเฟิร์มยังไงทำไมมันถึงมาไวขนาดนั้น มาไวเหรอก็มันมาจากการอยู่คอนโดแหละมันอึดอัดนิดนึงก็อยากมีบ้านนะภาพแรกของบ้านเนี่ยมันแบบมันมีความเป็นอาร์คิเทคเลยนะมันมีความเป็นวัยเด็กหรือว่าบ้านต้องหลังคาจั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วความเป็นอาร์คิเทคก็มาเสริมทันทีว่าโอเคหลังคาจั่วกลมกลืนไม่ได้เป็นตึกไม่อยากดูเป็นตึกในสภาพแวดล้อมที่เป็นเนเบอร์เป็นบ้านทั้งหมดเราไม่อยากติดจั่วเนี่ยมันกินที่ก็จริงแต่จั่วยุคใหม่มันวัสดุมันดีขึ้นนะคะหลังคาดีขึ้นฉนวนดีขึ้นมันก็ทำให้การอยู่ในจั่วแบบบ้านฝรั่งมันทำได้จริงในประเทศเราแบบเราก็เลยแบบเหมือนมีชั้นที่3อยู่ใต้จั่วก็คือเป็นห้องใต้หลังคาใช่บ้านจริงความสูงถ้าเช็คจริงจะสูงกว่าบ้าน2 ชั้นข้างๆแอบสูงเท่ากับบ้านชั้นเดียวหลังถัดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันคือการย่อส่วนทุกอย่างนิดนึงประมาณถ้าโดราเอมอนก็ย่อประมาณ90% อะไรเงี้ยหมายถึงใน
สเกลของทุกอย่างในภาพรวมใช่ไหม ใช่ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนของกินข้าวแล้ว แต่ว่าให้พี่อาเล่าย้อนถึงด้านหน้านิดนึงครับ ไอชั้นหน้าบ้านนี่มันก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเซตแบ็กของบ้านให้ถูกต้องตามกฎหมายก็จะประมาณ2 เมตรถึง 3 เมตรเราขโมยพื้นที่ส่วนนี้มันเป็นเหมือนเวลคัมสเปซของเวลารับแขกค่ะเป็นเฉลียงมันเหมือนมันรีดลมอะค่ะถนนหน้าบ้านมันจะรีดลมเข้ามาผ่านว่าตรงนี้ยังไงก็ต้องเป็นพื้นที่นั่งเล่นแหละแล้วเดี๋ยวก็ออกแบบมาแล้วก็เนื่องจากต้นไม้ข้างนอกเข้ามาเห็นต้นไม้ฟูนะมันต้นไม้มีความจำเป็นในเรื่อง privacy แล้วก็เรื่องการกรองแสงทิศใต้ด้วยเพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าเป็นการดูคอนเสิร์ตก็เป็นแถวหน้าสุดราคาแพงสุด ที่จะได้ใกล้ชิดต้นไม้สุดก็เลยเลือกเฉลียงนี้เป็นแบบยังไงฉันต้องออกมาครับจริงๆทิศใต้ก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่ามันเป็นทิศที่ลมผ่านอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือมันก็มีเรื่องของแดดที่อ้อมใต้ด้วยใช่ไหมจริงๆแวบแรกทิศใต้จะนึกถึงแดดก่อนลมเนี่ยจะตามมาว่าแบบบางคนจะกลัวแดดจนหนีลมจริงๆทิศใต้เป็นทิศรับลมน่าจะแบบ8 เดือนต่อปีอะไรเงี้ยมันแบบว่าก็อย่าหนีมันเลยทิศใต้พลางๆเรามีร่มมีอะไรเพราะในช่วงกลางวันก็กางร่มปิดด้านบนพอในช่วงเย็นๆก็ไม่ต้องกางกันนะคะแสงมันจะผ่านต้นไม้มาแบบกำลังสวยเลยแล้วก็อย่างหนึ่งที่พี่อาร์มีบอกผมก็คือทิศใต้เป็นทิศที่มันจะมีความสวยงามของแสงด้วยผมจำได้ว่าตอนผมคุยข้อมูลกับพี่บอกมันมี variation ของแสงในแต่ช่วงที่ใช้คำว่า variation ของแสงมันคือตัวแทนของเวลาเช้าแบบนี้เวลาเย็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซึ่งคิดว่าถ้าเทียบทั้งหมดเนี่ยชอบแสงที่ผ่านจากหน้าต่างทิศใต้ที่สุดสำหรับบ้านนี้ทีนี้เมื่อกี้ตอนที่เราจะเข้ามาประตูทางเข้าบ้านพี่จะมี2 ฝั่งนะฮะก็คือฝั่งจากชานเข้ามาเจอพื้นที่ตรงนี้เลยกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเข้าจากที่จอดรถค่ะเอาจริงๆมันสะดวกแหละรับแขกเข้าทางข้างหน้าบ้านอยู่แล้วเพราะแขกทุกคนก็จะเดินผ่านเฉลียงมาอัตโนมัติโดยไม่ต้องพูดเลยทุกคนก็เปิดเข้าทางหน้าบ้านเจ้าบ้านนี่คือถอยรถจอดรถขนของลงสะดวกก็จะเข้าทางด้านหลังซึ่งก็จะเต็มไปด้วยแบบที่วางรองเท้าอะไรเก็บของรกๆไปแต่จริงๆแอบเป็นเรื่องห่วงจุ้ยด้วยนิดนึงพูดได้ไหมเนี่ยคือจริงๆไม่ได้เชื่อมากแต่เนื่องจากบ้านหลังนี้เราคิดเองเองในใจเองทั้งหมดเวลาเราถึงบางอย่างที่เราตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็เลยโทรถามเพื่อนที่สนใจศาสตร์นี้แล้วนางก็เฉลยออกมาว่าเหมือนอันเนี้ยก็แบบพี่ถ้าพี่เข้าตรงนั้นน่ะจะปัญหาในชีวิตจะน้อยลงเนี่ยซึ่งก็ชอบสิอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับก็จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบเลยค่ะเปลี่ยนแค่ความรู้สึกนิดนึงครับจากโต๊ะกินข้าวครับตอนนี้ก็เดินมาที่ครัวนะครับพี่อาแมวก็จะมีความเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ที่ผมบอกว่าสามารถสั่งอาหารได้หรือเปล่าใช่พี่อามีดีไซน์เป็นแบบบานเลื่อนแบบนี้ด้วยนะฮะใช่ไว้กันกลิ่นกันอะไรมันเป็นมาตรฐานแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วก็ใช้น้อยมากค่ะเพราะว่าแบบพอเราทำงานแล้วเราก็อยากเห็นอะไรโฟล์แล้วก็มีเครื่องกลิ่นที่ดีกระดูกฟันที่ดีก็ช่วยได้ก็มีไว้กันเหนียวแหละกันบานเลื่อนจะช่วยเรื่องความยืดหยุ่นอย่างนี้ครับไซส์ของ dining กับครัวเนี่ยรวมกันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับห้องนี้จริงๆถ้ารวมกันเนี่ยประมาณ 3.5 คูณ 5 เมตรนิดๆเล็กไหมถือว่าเล็กเลยนะครับเล็กแล้วก็ด้านหลังของตัวครัวตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับใช่ค่ะจริงๆห้องนี้เป็นห้องที่จัดยากที่สุดในบ้านนี้เพราะฟังก์ชันมันเยอะอะค่ะในพื้นที่ที่จำกัดพี่ก็เลยใช้วิธีแบบเหมือนกันใช้ access ตรงก็คือมีทางเข้ามาเป็นหลักแล้วก็แจกเข้าห้องทานข้าวเลยอยากชวนเพื่อนมาเยอะๆก็เลยตัดสินใจสร้างโต๊ะยาวเลยแล้วก็นั่งได้เคยรับแขกได้ทั้งหมด12 คนไม่ทะเลาะกันด้วยมันก็ไหวอยู่เชฟโต๊ะก็เป็นโค้งๆให้เพื่อนไหลลื่นเข้าไปหมุนไปมาได้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบปาร์ตี้ง่ายๆอะค่ะเนื่องจากบ้านมันสเกลเล็กกว่าชาวบ้านนิดนึงเหมือน
90% จากคนอื่นอ่ะ ครับ เหมือนสแปนแทนที่จะเป็น4 เมตรพี่จะเล่นที่ประมาณ 3.5 อ่า แล้วก็ห้องจะดูดีถ้ามันเป็นพื้นที่ผืนผ้าค่ะ ครับ การทำให้ห้องเป็นพื้นที่ผืนผ้าเป็น2 ๆนั้นมันก็ทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทคนิค ครับแต่พอเราเข้ามาอยู่ในบ้านที่เป็นสแปน 3.5 เอาจริงๆเราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างจาก4 เมตรมากหรือเปล่าพี่ใช่ไหมครับ ใช่ อืม ถ้าเลือกได้มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือถ้า4ก็ต้องคู่กับ 5.5 มันเป็นเทคนิคทำให้เกิดความเป็นผืนผ้าที่สง่าขึ้นสวยขึ้น ห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะจัดยากหน่อย ใช่ไหมครับ มันจะเป็นเรียกว่าสเกลของมันนะคะ จริงๆอินทีเรียที่พี่เลือกมาก็จะเลือกไม้เป็นโทนสีเข้มๆหน่อย ใช่ ครับ อาจจะในชีวิตจริงลูกค้าไม่ค่อยชอบใช้เราก็เลยแบบขอนิดนึงจริงไม้สีเข้มมันคือไม่มีสมัย ครับ มันอยู่ได้ตลอดเวลา แล้วถ้าคนรู้สึกว่าเอ๊ะสีเข้มจะทำให้ดูบ้านเล็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เป็นเทคนิคแหละ ถ้าเทียบทั้งหมดไม้ก็เป็นของสีเข้มของบ้านนี้เนาะก็เพื่อจะอยู่ตรงไหนเพื่อให้เน้นให้ลึกเน้นให้มีรายละเอียดเน้นให้อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ว่ายังไงเปอร์เซ็นต์ของสีขาวหรือสีที่ดูสว่างก็จะเยอะกว่าสีขาวมันเป็นจุดเริ่มต้นแหละสีขาวคืออะไรคือแสงอะค่ะรับแสงสะท้อนแสงเป็นภาพเข้ามามันส่งเสริมกันและกันประมาณนั้นค่ะที่พี่อาบอกผมว่าความสูงจากพื้นถึงฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 2.5 แต่ว่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนมันสูงกว่านะพี่มันเป็นความสูงเชิงเปรียบเทียบ ครับ เพราะว่าไอ้ตรงที่เตี้ยค่ะมันก็จะเป็น 2.3 ไม่ใช่ที่ 2.2 ด้วยซ้ำอะค่ะเพื่อเก็บงานระบบเน้นความสูงในส่วนไม่มีระบบไปเลยมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบความสูงต่ำๆอะทำให้คนรู้สึกพิเศษไดนามิกมั้งประมาณนั้นคือก็จะเห็นว่าฝ้าที่กดลงมาต่ำเนี่ยก็จะเป็นแค่บางส่วนแต่บางส่วนก็คืออันนี้คือเป็นเหมือนพื้นของชั้น 2พื้นชั้น 2เลยก็อยากอวดฝีมือการหล่อแบบบ้านเราอะนะมันก็จะแบบดราม่าประมาณเนี้ยก็เห็นรอยไม้แบบตอนนี้เราก็เดินมานิดเดียวจริงๆไม่กี่ก้าวเท่านั้นครับพี่อาก็จะมาเจอกับส่วนของบันไดขึ้นชั้น 2นะครับแล้วก็จริงๆจะเห็นแล้วว่ามันคือขึ้น2ขึ้น3เลยถ้าบอกว่าพี่อาเอาบันไดไว้ตรงกลางบ้านเลยใช่ก็บันไดเป็นเหมือนหัวใจหลักของบ้านนะคะก็คือเชื่อมเป็นทางเดินหลักเป็นทั้งเชื่อมทั้งความสูงทั้งความแจกเข้าฟังก์ชันต่างๆบางคนเหมือนทาวน์โฮมส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นยาวใช่ไหมเขาจะทำคอร์ดตรงกลางเพื่อให้แสงเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพี่จริงๆมันคล้ายกันนะแต่ไอ้คอร์ดนั้นอ่ะพี่กลายเป็นบันไดซะเอาคุ้มเพราะว่าคอร์ดข้อเสียของคอร์ดตรงกลางคือมันจะเป็นคอร์ดสูงที่มันสูงเกินไปในพื้นที่แคบนั่นเองนะแต่ถ้าเราแทรกฟังก์ชันบันไดเข้ามามันจะมีหน้าที่ของมันแล้วมันจะรู้สึกว่ามันช่วยให้บ้านสูงโดยไม่แปลกแล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องแสงทิศเหนือซึ่งชอบแสงทิศเหนือกันก็ลองเจาะดูว่าเป็นยังไงมันก็สว่างนวลไม่เคยมีแดดเข้าตรงนี้เลยคือพอเราเดินเข้าบ้านมาก็จะเห็นช่องแสงตรงนี้เป็นเฟรมท้องฟ้ามีเสาอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับเสาอากาศชัดเจนอยู่เมืองไทยเข้ามาก็แดดจ้าจังเลยแล้วถึงแม้อย่างที่พี่อาบอกว่าความสูงจากพื้นถึงฟ้าในพื้นที่ส่วนต่างๆมันจะน้อยแต่พอตรงนี้มันมีสูงโปร่งผมว่ามันก็ช่วยบาลานซ์ให้แบบบ้านไม่ได้แคบแค่ทีเดียวพี่เรียกไดนามิกมั้งแบบสูงๆต่ำๆตุ้มๆต่ำๆอะไรเงี้ยแบบได้ไม่ซึมเกินบางทีก็ช่วยค่ะดีมากเลยครับถ้าบอกว่าแปลนแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดตรงกลางแล้วก็มีฟังก์ชันซ้ายขวาขนาบอยู่ใช่ไหมครับใช่แอบเท่ากันด้วยนะคือบันไดในประมาณ 2.25 สแปนเขาแล้วฝั่งขวาก็ 3.5 เมตรเหมือนที่เล่าไปว่าแบบพี่จะไม่ใช้4พี่จะใช้ 3.5 ในห้องหนึ่งก็ 3.5 มันบ้านนี้จะแบบเสาซิมเพิลมากเลยคือ 3.5 2.25 แล้วก็ 3.5ซิสเต็มมันจะง่ายขึ้นทุกอย่างคานทุกอันก็จะเท่ากันพอคานทุกอันเท่ากันการจัดระเบียบการใช้ช่องแสงอะไรมันง่ายไปหมดแล้วก็ด้านหลังของพี่อาร์นี่ก็คือเป็นทางเดินที่ถ้าเกิดว่าเราเข้าจากที่จอดรถใช่ไหมครับใช่ก็จะเป็นประตูเข้ามาจากที่จอดรถแล้วก็จะมีตู้รองเท้าแล้วแอบขโมยแสงระนาบล่างให้ตรงนี้มันดูไม่อึดอัดเกินไปอะค่ะ
เคารพกฎหมายนิดนึง ก็ช่วยนะนึกภาพตรงนี้เป็นทึบตันหมดมันอึดอัดแล้วมันไม่รู้ไปไหนต่อมันก็เนี่ยนี่คือความเป็นบ้านแหละบ้านมันดึงขโมยแสงมาได้หลายจุดครับแล้วก็จะมีห้องน้ำจิ๋วอยู่ตรงนี้ค่ะก็เป็นห้องน้ำแบบให้แขกแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เวลามาเยี่ยมบ้านก็จะมีคนพิการส่วนของห้องน้ำก็คืออย่างที่ผมมีเกริ่นไปแล้วว่ามันจะอยู่ด้านหลังของตัวครัวนะครับห้องน้ำนี่ก็ใช้วัสดุแบบสีเข้มเพื่อให้มันดูลึกขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็มีช่องแสงเทคนิคช่วยทุกอย่างในความเล็กแล้วก็อีกหนึ่งห้องบนชั้นหนึ่งก็คือจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นแอบอยู่ก็จะอยู่ใช่จริงๆมันเป็นห้องดูทีวีแหละคือสมัยอยู่คอนโดทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดแล้วมันก็แบบลกก็ลกทั้งห้องอะไรเงี้ยพอมีบ้านก็อยากอะไรชอบอะไรเป็นห้องก็เลยแบบแต่ก็กล้ากลัวนิดนึงนี่เป็นบานเลื่อนเปิดได้เก๋มากฮะใช่ก็เป็นประตูเลื่อนเข้ามาเป็นห้องนั่งเล่นเดี๋ยวไปโผล่ตรงนี้ก็ห้องนี้ก็จริงๆประตูมันก็มีหน้าที่ของมันแหละค่ะแบบปิดเปิดเพื่อเป็นห้องนอนแขกได้ข้อดีอีกอันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่มาก็นอนใช่ค่ะก็สูงวัยแล้วก็นอนข้างล่างถ้าบอกว่าจริงๆมันก็เข้าได้2 ทางกันนะพี่ค่ะก็เข้าจากตรงนี้โฟลว์จากบันไดกระโดดลงมาได้เลยกับประตูนี้แต่ก็คือทางเข้าที่ proper เวลาถ้าเกิดว่าเจ้าของเข้ามาจากที่จอดรถก็จะเข้าห้องนั่งเล่นจะห้องนั่งเล่นก่อนนั่งนี้ก็เปิดตรงนี้มากกว่าตรงนี้จริงๆมีไว้เพื่อความโฟลว์ของสเปซมากกว่าค่ะเหมือนเวลาคนมาเยอะๆก็เปิดหมดเลยแล้วก็บางกลุ่มก็อยู่ในห้องนี้บางคนก็กลุ่มอยู่ในห้องนี้แต่ก็ถือว่าเจ๋งนะครับเป็นอีกเทคนิคนึงในการที่เราจะสามารถขยายสเปซที่โอเคมันจำกัดเนี่ยให้ดูกว้างขึ้นได้ใช่ซึ่งจัดการได้โอเคครับเดี๋ยวให้พี่อาพาไปดูห้องนั่งเล่นนะครับเดี๋ยวผมเข้าจากตรงนี้ได้ใช่ไหมพี่ลองดูนี่มันเข้าได้2 ฝั่งค่ะตอนนี้มาอยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งก็บรรยากาศมันดูแบบสลัวดูน่านั่งน่านอนน่าพักผ่อนมากก็ประมาณนั้นเลยคิดว่าเป็นห้องที่เข้ามาแล้วสงบสุดละเพราะว่าเหมือนที่บอกอะห้องนี้จริงๆช่องเปิดใหญ่มากครับแต่ว่าเราคุมแสงให้มันสลัวนิดนึงเป็นความชอบส่วนตัวชอบอะไรสลัวประมาณนั้นยิ่งถ้าสมมติว่าเป็นอย่างตอนเช้าแสงน้อยกว่านี้เดี๋ยวถ้าเป็นตอนเย็นเริ่มค่ำๆแล้วมันก็จะเป็นสลัวแล้วก็บรรยากาศก็ยิ่งแบบว่ายิ่งพักผ่อนเขาคือตอนเช้ามันมีของแถมนิดนึงคือแสงมันจะเข้าสาดเข้ามาทะลุไม้ไผ่เข้ามามันก็จะเป็นความสลัวและมีคอนทราสต์ของเงาเยอะๆห้องนี้แอบดราม่าโดยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจแต่มันเกิดจากการเราลิมิตแสงแล้วแบบแสงมันก็แอบทะลุมากำลังสวยอะค่ะเพราะฉะนั้นแบบถ้านั่งตรงนี้ทั้งวันความสุขคือไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นแสงที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆจากช่องแสงและการควบคุมแสงซึ่งไอ้ควบคุมแสงก็มีหลายเทคนิคเนาะก็แบบใช้วัสดุที่สีเข้มขึ้นดิมห้องให้มันมืดขึ้นแล้วเพิ่มไฟเป็นจุดๆอะค่ะประมาณนี้ครับซึ่งอย่างตัวหน้าบานของตู้หรือว่าอย่างผนังตรงหลังทีวีเนี่ยก็จะเป็นไม้แบบเดียวกันกับที่ตรงห้องครัวใช่ไหมครับแอบใช้ไม้เหมือนกันหมดทั้งบ้านในส่วนผนังนะมันคือจริงๆมันคือไม้สักที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะคะวีเนียร์ไม้สักกับไม้สักจริงๆมาผสมกันสีเข้มค่ะแล้วก็ใช้ดีเทลสมัยใหม่มาช่วยนิดนึงไม่ให้มันดูแบบสูงวัยเป็นหน่อยเดี๋ยวจะมันเน้นวัยเรามากไปดีเทลสมัยใหม่อย่างที่ว่าคือหมายถึงว่าตัวคิ้วบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มีความชอบแบบความเรโทรเก่าๆด้วยนะนิดนึงแต่ว่าพยายามดึงมาใช้น้อยๆในบ้านอะไรเงี้ยก็จะแบบดูจริงจังไปหน่อยประมาณแต่อย่างมือจับนี่ก็น่ารักจิ๋วเล็กๆจิ๋วจริงๆแบบไม่อยากมันมีตัวตนเอาเล็กที่สุดเป็นฟังก์ชันอันนี้ก็เป็นตู้เก็บของเก็บได้ตั้งแต่เสื้อผ้าที่แบบเหลือจากแบบล้นจากข้างบนมาแล้วก็เอาจริงมันอาจเป็นพื้นที่แบบสมมติถ้าตรงนี้จะเป็นพื้นที่รีดผ้าดูทีวีไปรีดผ้าไปแล้วเก็บผ้าได้หรือเวลามีแขกมาก็เก็บของตรงนี้ได้ค่ะแล้วด้านหลังของตู้เนี่ยก็จะเป็นเป็นทางเดินที่เข้ามาในบ้านก็จะเป็นตู้รองเท้าแชร์กันป
ประมาณว่า1ตู้แบบใช้ทั้ง2ทางเพื่อกั้นห้องพอพื้นที่จำกัดมันเราก็จะแบบคิดเยอะขึ้นนิดนึงให้ไม่คุ้มอาจจะต้องพลิกไปพลิกมาว่าตรงไหนใช้ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีเทลอีกนิดนึงครับตรงประตูทางเข้าที่เป็นบานเลื่อนเนี่ยพี่อาก็จะเอารางขึ้นไปไว้ด้านบนแทนใช่ไหมฮะใช่แล้วก็จะมีเหมือนทำเป็นดีเทลที่มันเป็นปิดครอบตรงนี้ใช่เก๋ๆแต่มีฟังก์ชันแต่ก็ดีที่เวลาเราเดินเข้ามาในสเปซมันก็ไม่ต้องไปเตะปากใช่มันก็โฟล์แล้วมันเป็นบานเขาเรียกว่าบาน partition ภายในอะค่ะมันก็มีเพื่อ privacy มีข้อด้อยเรื่องเก็บเสียงบ้างอะไรบ้างบานเลื่อนมันไม่ค่อยเก็บเสียงอยู่แต่ว่า privacy เขาจะได้เต็มครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่อาพาไปชั้น2ครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับพี่อาตอนนี้ผมก็มาดูส่วนของห้องทำงานก่อนอื่นเนี่ยถามพี่อาเรื่องของสเปซก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าตรงนี้เรามองทะลุไปมันขึ้นไปเหมือนชั้นบนก็คือชั้น2ครึ่งหรือชั้น3แล้วใช่ไหมใช่นี่ก็สิ่งที่เราพูดว่าเราจะอยู่ใต้สโลปอะค่ะแล้วห้องนี้เป็นห้องที่แชร์สโลปข้างบนชั้น3ด้วยทำตัวเหมือนมีดับเบิลวอลลุ่มแต่มันก็แบบไม่สูงจนเกินไปให้มันดูโฟล์อะค่ะไม่งั้นเราจะรู้สึกว่ามันจบแค่นี้หรอมันเล็กไปอะไรเงี้ยมันห้องนี้จริงๆสมควรจะใหญ่กว่านี้เพราะว่าบางครั้งก็มีคนมาทำงานถึง3 คน 4 คนอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเป็นน้องๆในออฟฟิศมาคุยกันด้วยในเมื่อเราเล่นสแปน 3.5 กับ4เนี่ยห้องนี้ทำยังไงให้เขาแบบใหญ่ที่สุดของบ้านก็คือการยื่นคานออกไปซ้ายขวาใช้ความสว่างของหน้าต่างที่เล่าให้ฟังว่าจะเจาะเต็มเลยแล้วหน้าต่างที่สูงเลยคานตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยมันก็ทำให้ดูเหมือนสูงพิเศษไอตัวระเบียงนี้ก็แบบเอ็กซ์ตร้าไปก็ระเบียงนี้จริงๆตั้งใจว่าถ้าจะขยายส่วนทำงานมันก็จะเป็นห้องขยายไปได้อีกแต่ถ้าลงตัวความขนาดนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเป็นระเบียงไปก็เป็นเซมิเอาท์ดอร์นะใช่ก็ลดน้ำเหนื่อยนิดนึงแต่ก็มีระบบสปริงเกอร์มาตรฐานนะคะก็มีอะไรให้ทำตอนเช้าแหละประมาณนั้นห้องนี้ก็เป็นห้องที่จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าทิศตะวันออกนะใช่แอบมีพระอาทิตย์ขึ้นในกรุงเทพถ้าเราตื่นมาทำก็ห้องที่จะเริ่มทำงานถ้าพี่ขยันก็จะเริ่มทำงานประมาณตี4:30โอ้โหประมาณนั้นเป็นช่วงสงบสุดแล้วค่ะแล้วเป็นห้องที่ส่วนใหญ่จะใช้ในช่วงเช้าครับเราคุยกันมาตลอดว่าเป็นบ้านที่ไซส์เล็กนะครับแต่พอเข้าไปอยู่ในห้องแต่ละห้องอะครับผมก็กลับรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกเล็กนะพี่แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่พี่เลือกมาทุกอันก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่หมดเลยนะครับปวดจริงๆใหญ่ก็คือโต๊ะใหญ่แต่แบบเก้าอี้ก็แอบเล็กนิดนึงอะไรนะคะก็มันไม่ได้ใหญ่ไปซะทุกอันประมาณนั้นครับแล้วก็จะเห็นว่าอย่างในห้องทำงานเนี่ยก็ยังมีโซฟาที่วางได้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งพี่อาก็มีเหมือนเป็นอ่างล้างมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ก็อยากเป็นบาร์ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาจริงๆก็หมายถึงก็ดื่มตรงนี้เหรอพี่บาร์ส่วนตัวดื่มน้ำเย็นๆอะไรตรงนี้มีเบรกนิดนึงแต่ว่าบางทีก็เวลามีน้องๆก็ตรงเนี้ยจริงๆตั้งแต่ที่คุยมาเนี่ยฮะถ้าเกิดจะรวมเทคนิคในเรื่องของการหลอกให้ห้องมันดูใหญ่ขึ้นหรือสเปซดูกว้างขึ้นก็ถือว่ามีหลายอย่างมากนะครับเรื่องของช่องแสงที่เวลาพูดไปก็สำคัญเหมือนกันครับการเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของสเปซในแนวตั้งตรงนี้ครับพื้นพี่อาจะมีใช้เทคนิคที่แบบเหมือนเราเอาคานขึ้นไปอยู่ด้านบนแทนใช่ไหมใช่ก็แบบคืออันนี้อยากจะใช้floor to floor ที่ maximum ที่สุดเนี่ยอันสิ่งที่ทำให้มันดูลิมิตก็คือเวลาเรามีพื้นมันต้องมีคานห้อยลงมาใช่ไหมซึ่งอันนั้นจะทำให้ดูอึดอัดมากก็เลยออกแบบให้เป็นคานอัพเทิร์นขึ้นไปก็จะเกิดสภาพราวกันตกอย่างเป็นธรรมชาติให้กับห้องข้างบนแต่สำหรับข้างล่างเนี้ยอันนี้ส่งมันมากกว่าคือมันดูโฟล์อะค่ะดูแบบอะไรอย่างนี้ก็มันทำให้ชิ้นของงานหล่อเนี้ยดูเป็นงานศิลปะเน้นนิดนึงแบบเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่พี่อาบอกตอนต้นว่าห้องนี้เราจะมองว่ามันเป็นดับเบิลรูมก็ได้
ถ้าเราเอาพื้นที่ข้างบนตรงนี้ออกไปใช่ไหมครับ ใช่ เราก็จะเจอกับตัว จั่วเลย ใช่ ซึ่งก็คือเป็นหลังคาแล้วนะครั ใช่แต่แบบไม่ได้ชอบความสูงนะพี่ อืม มันดูแบบแสบตามันดูไม่โคซี่ ครับ อะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าเตี้ยแล้วดีเล็กแล้วดีนะแต่มันมี อ่า ห ฮะ ลายๆโจทย์แต่เพียงว่านี่คือโจทย์ของเรา อืม ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูห้องอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างก็จะเป็นห้องนอนนะครับ อ่า โอเค เขินเล็กน้อย จากห้องทำงานครับเราก็เดินผ่านบันไดนะครับประมาณสัก3-4 ก้าวพี่อาร์ แล้วก็มาถึงห้องนอนซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับคือไซส์ของห้องทำงานกับห้องนอนเนี่ยจริงๆก็คือไซส์เดียวกันเลย แต่หลายคนก็จะเห็นว่าพอมันเป็นการตกแต่งในอีกแบบหนึ่งเนี่ยความรู้สึกที่เรามีต่อสเปซก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ใช้คำว่าโคซี่ โคซี่ โคซี่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ผ่าตำรานิดนึง อ่า ห้องนอนอยู่ในทิศ facing ทิศใต้และทิศตะวันตก อืม ก็กลายหนึ่งเพราะเหมือนที่บอกไม่กลัวทิศไม่กลัวทิศใต้เรา ครับ จัดการด้วยม่านจัดการด้วยอะไรได้ อืม แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากทิศตะวันตกเป็นพื้นที่เก็บของ อืม เป็นอะไรแทน ครับ ค่ะ ก็จะเป็นตู้ตลอดตรงนี้เลยนะครับ ตะวันตกไม่ดียังไงก็มันโดนแดดช่วง อืม บ่ายตั้งแต่บ่าย 3 ครั จ บ นถึง5-6 โมงเย็นมันก็จะเก็บความร้อนนิดนึง อืม ก็ผนังก็ต้องเป็นผนัง2 ชั้นแหละ แต่ว่ามี อ๋อ ตู้อีกอันหนึงมาเป็น อืม เหมือนแอร์แกป ครับ แต่ตู้นี้ก็ไม่ได้ร้อนๆนะคะมันช่วยกันมันดับเพราะฉะนั้น อืม ห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่แอบเย็น ครับ ค่ะ ผนังเมื่อกี้ที่พี่บอก2 ชั้นก็คือเป็นก่ออิฐ ก่ออิฐแล้วมีโฟม มี แล้วก็ โฟม มีอีกอันหนึ่ง คือจริงๆมันจะเป็นแก๊ปตรงกลางก็ได้แต่ว่าเราก็ใส่โฟม ใช่ เลย ค่ะบ้านนี้จริงๆผนัง2 ชั้นทั้งหมดด้วยเรื่องของ proportion กับ อ๋ออ อะไรด้วยป ครั ระ บ มาณนั้น อื ค่ะ มแล้วก็ฝั่งตรงเนี้ยที่เฟสทิศใต้เนะครับก็มีการเจาะช่องแสงเหมือนกับห้องทำงานเลยนะครับก็จะเป็นสูงๆเลย มองจากข้างหน้าเหมือนกันเด้ ให้รูปด้านมัน symmetry ใช่ขอนิดนึงขอความเป็นระเบียบหน่อยค่ะ แล้วก็มันก็โทรแสงมาในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ แล้วก็นี่เหมือนมุมนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ อ๋อ ประมาณนึงให้มันดูไม่อึดอัดจนเกินไป ครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าหยาบเย็นอันนี้ก็แบบเป็น อืม ความแบบปวดทีวีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ประมาณนั้น ก็คือ แล้วก็ สองบานกลางจะเป็น ใช่ ทีวี ก็ นะครับ ก็เก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ข้างหลังนี้นะครับ ใช่ซึ่งเอาจริงๆแบบสเกลของห้องนอนที่เล็กขนาดนี้เนาะ อื แล้วมีประตูห้องน้ำอะมันดูใกล้ไปหน่อย ครับ เราก็เลยนึกถึงพวกเคบินในเรืออะไรเงี้ยที่ผนังมันจะแบบประตูมันจะเหมือนผนังซ่อนอยู่อะไรเงี้ย อืม ก็ตั้งใจทำให้เป็นแบบก็เปิดไปเป็นห้องน้ำให้มันดูไม่เป็นเน้นเป็นประตูมาก อืมในส่วนของการเลือกใช้วัสดุหรือว่าโทนสีในห้องน้ำดีไซน์มาเป็นยังไงบ้างครับพี่อา ก็ใช้สีโทนสีต่อเนื่องกันกับห้องนอนแหละ ครับ แต่ว่าแบบเป็นเนื่องจากมันห้องน้ำมันมีความเป็นกระเบื้องนะพี่ก็เลือกกระเบื้องแบบใกล้เคียงกันแล้วก็ ครับ ใช้กระเบื้องขนาดเล็ก อืม เพื่อส่งเสริมแล้วก็เหมือนห้องนี้เป็นห้องที่น่าจะเป็นมุมอับของบ้านเหมือนกันนะก็เลยต้องใช้สกายไลท์ด้านบนให้แสงเข้ามา ครับ เพราะว่าแบบอยากให้ห้องน้ำเป็นห้องที่แบบเริ่มต้นวัน อืม ที่สดใสที่สุด ก็เลยตั้งใจเหมือนพอเวลาแสงธรรมชาติส่องลงมาแล้ว พอเรามีเลือกวัสดุหรือกระเบื้องที่มันขาวด้วยมันก็จะยิ่ง ใช่มันจะโกลว์ไปหมด มันเหมือนความรู้สึกเรา อืม เวลาเดินในห้างสรรพสินค้าชั้น 1ซึ่งเป็นแผนกเครื่องสำอางนึกออกปะ อ่า มันจะสว่างโกลว์ อ่า เรารู้สึก เข้าใจได้ ชั้นสวยประมาณเนี้ย ก็เป็นหนึ่งไอเดียหนึ่งเคล็ดลับที่ดีนะครับเพราะบางคนเองอาจจะชอบห้องน้ำโทนมืดๆ อ่า โทนที่เข้มๆ ใช่คนชอบห้องน้ำมืดเยอะ แต่วันนี้พอพี่อาร์มามีข้อมูลเนี้ยคนก็จะคอนวินมากขึ้นว่าฉันห้องน้ำ ซึ่งเนี่ยฉันต้อง ขาวๆดีกว่าจะได้โกลว์ส ฉัน ว่าง จะได้แบบสวยช่วยจริงๆ แต่พอออกไปที่อื่นก็มองเหมือนเดิม แล้วหลอกตัวเองไปไม่ได้เยอะค่ะแต่มันก็ช่วยให้เราเริ่มวันได้สดใสขึ้น อืมครับในห้องน้ำพี่อาร์ก็จะแบ่งเป็นชาวเวอร์ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วย ใช่ คือถึงแม้เป็นไซส์เล็กหน่อย แต่ก็ ใช่ ฟิตอินพอดีนะค ก็ รับ เหมือนคล้ายๆกันความยาวช่วยทุกอย่างในการแจกเข้าสเปซเป็นที่ อืม เป็นทางแล้วเราเดินเข้าตรงกลางใช่ไหมคะ ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อืม แล้วก็ความสว่างก็ช่วย ครับแล้วอันนี้นะครับพี่ ตู้เก็บของลับ ดูเก็บความลับ นึกว่าเป็นห้อง ไม่กล้า ลับ เปิดดูเลย ก็มันจะเป็นขโมยพื้นที่ห้องน้ำมานิดนึง อืม เป็นตู้เก็บของบางๆ ครับ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ให้นึกถึงแบบเวลาเราอยู่ใน
เรือเคบินอะไรเงี้ยมันจะมีผนังแบบเนี้ยซ่อนๆดึงๆเข้าๆออกๆค่ะประมาณนั้นจริงๆอย่างพวกนี้มันก็เป็นเทคนิคที่เราเห็นมาตลอดว่าบางส่วนสมมติว่าในห้องน้ำมันเป็นมุมอ่างอาบน้ำพอดีใช่ไหมฮะซึ่งมันไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นก็ขโมยมานิดนึงครับดังนั้นจะเห็นว่าในหนึ่งผนังมันจะยึกยักได้หมดเลยใช่ประมาณนั้นโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่อาพาไปดูชั้นบนต่อครับได้จากชั้น2ครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาที่ชั้นบนสุดแล้วนะครับเรียกว่าเป็น2 ครึ่งใช่ไหมครับพี่อาหรือ2 ครึ่งแล้วแบบปวด3ค่ะบนชั้นนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่านี่มันคือเป็นจั่วเลยสโลปความสูงจากชั้น1ถึงชั้น3เนี่ยเหมือนพี่อาบอกผมว่ามาสัก6.50 เมตรป่ะฮะใช่ประมาณนั้นครับก็คือ2ชั้นแรกก็คือชั้นละ2.50 เมตร2 ชั้นแล้วก็ค่อนข้างเตี้ยเนาะแต่เราเหมือนเราเฉลี่ยคนเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมบล็อกเป็นคิวบิกความเอียงความอะไรมันทำให้เราแบบระมัดระวังตัวขึ้นหรือให้ความสำคัญกับเจอร์นี่นั้นๆได้พี่ว่าพี่โอเคอาจจะว่าพี่ตัวเล็กเป็นพื้นฐานมั้งมันเลยกล้าที่จะแบบทำอะไรที่มันมินิมัมนิดนึงครับประมาณนั้นแล้วก็แต่ระหว่างที่ทำช่างตัวโตเขาก็อยู่กันได้แล้วก็มันรอดแหละอะไรประมาณนั้นครับอย่างผมสูง180ผมก็รู้สึกว่าในหลายๆสเปซไม่ได้รู้สึกถึงความแบบว่ามันจะมีแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกันกับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆเนี่ยในความสูงของพี่อาตรงนี้เนี่ยบางบ้านก็คืออาจจะเป็นบ้านชั้นเดียวก็มีใช่ไหมจริงบ้านข้างๆเนี่ยค่ะชั้นเดียวแต่ว่าหลังคาเขาชุดท็อปสุดของหลังคาเขาเท่ากับบ้านพี่เลยเวลาบางมุมมองเหมือนบ้านหลังเดียวกันเลยอะค่ะงงเหมือนกันเพราะว่าเขาก็แบบยกพื้นขึ้นมา1.50 ตัวบ้านเขา3.50 หลังคาเขาบวกไปอีก3 เมตรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าถูกใกล้เคียงกันเลยประมาณนั้นก็แปลกๆเหมือนกันเห็นว่าเขาอยู่ตรงกลางของพี่นี่อยู่ทุกมิติเลยเอาคุ้มก็ถือว่าเราทำให้เราเห็นว่าภายนอกบ้านที่เป็นบ้านที่ไซส์ใกล้ๆกันแต่จริงๆสเปซข้างในโอ้โหเราจัดได้หลากหลายแบบเลยจัดเต็มเจ๊จัดคุ้มเลย อันนี้เห็นไหมขึ้นมาก็ไม่ร้อนเนาะหลังคาสโลปแบบเนี้ยทุกคนจะกลัวเรื่องความร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้รู้สึกร้อนขนาดนั้นก็เหมือนที่เกริ่นแหละว่าวัสดุสมัยใหม่มันดีขึ้นครับบนชั้นนี้เนี่ยก็มี2 ห้องเป็นห้องอะไรบ้างนะครับก็ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนแขกหลานอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ซึ่งต่อเนื่องกับห้องทำงานก็เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันก่อนนะครับค่ะโอ้เป็นห้องที่น่ารักเลยครับพี่อาห้องสีฟ้าคือฟีลแบบห้องนอนใต้หลังคาเหมือนในต่างประเทศนิดนึงห้องนี้เด็กๆชอบทุกคนแขกชอบทุกคนค่ะก็จะเห็นว่าฝ้ามันก็จะเป็นจั่วเลยนะครับเราจะอยู่ใต้สลูปแล้วก็ความสูงจริงมันประมาณเท่านี้ค่ะแต่เราก็พยายามดันเอาหลังคาให้เต็มที่ที่สุดประมาณนั้นก็ให้มันนุ่มนิ่มสีฟ้าก็สร้างมิติให้มันดูแบบมีมิตินิดนึงให้ห้องพิเศษนิดนึงค่ะแล้วก็จริงๆแอบแบบเอามาจากแสงสะท้อนของหลังคาเพื่อนบ้านด้วยหลังคาที่เห็นนี่คือเพื่อนบ้านที่สูงชั้นเดียวเขาสะท้อนแสงฟ้าเข้ามาแล้วก็ส่งฟ้าต่อเลยประมาณนั้นก็ห้องนอนแขกก็ต้องมีห้องน้ำนะแล้วในสเปซเล็กๆนี้พี่ก็เลยแบบเอาความทึบซ้ายขวาเป็นห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำห้องส้วมอันนี้เป็นห้องอาบน้ำก็คือแยกเป็น2 ฝั่งอย่างนี้เลยพอขึ้นมาถึงห้องนี้แล้วก็ยิ่งทำให้หลายๆคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการจัดการสเปซเนี่ยที่พี่อาบอก140 ถึง 150 ตารางเมตรแต่พอเราผ่านมาแต่ละห้องดูเหมือนมันจะมากกว่านะนี่หลักนิดนึงจริงห้องนี้ก็เล็กมากมันประมาณ3จริง3 เมตรเองนะเพราะอันนี้ขโมยเข้ามาเยอะ3 คูณ 4ค่ะ3 คูณ 4ถ้ารวมห้องน้ำด้วยก็ออกไปอีกนิดนึงก็ถือว่าเล็กแถมยังเอียงอีกก็เลยไม่มีเตียงตอนแรกจะมีเตียงก็นอนกับพื้นไปมันก็ดีกว่ามันก็สร้างความสูงให้
ปัญหาที่ทุกคนทักมาว่าแบบมันไม่ร้อนเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาทำอย่างจริงๆตอนก่อสร้างเนี่ยมันเป็นลมโฟลว์ทั้งหมดหน้าต่างก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้นแบบยังไงหลังคามันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนที่เราคิดเพราะมันมีลมพัดผ่านแต่รู้ว่าทันทีที่บ้านเราปิดเป็นระบบอย่างเงี้ยค่ะหลังคามันร้อนขึ้นแน่นอนเพราะว่ามันโฟลว์ลมมันน้อยลงเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีฉนวนแต่มันก็สับสนเหมือนกันเพราะฉนวนมันต้องบางอ่ะเพราะเราจะแบบจะเทคสโลว์อย่างเงี้ยก็หาเหมือนกันว่าคืออย่างโครงสร้างที่เห็นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างหลังคาเลยใช่แล้วก็ลงมากับพวกเตินทันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีแกลบเลยไม่มีแกลบเลยนะฮะเปิดฝ้าออกปุ๊บก็จะเห็นโครงเหล็กแล้วใช่ไหมใช่โครงเหล็กก็เอาจริงๆถ้าเปิดฝ้าเนี่ยก็จะเจอฉนวนแหละก็เลยพยายามเลือกฉนวนที่บางและมีประสิทธิภาพนิดนึงซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นฉนวนยางอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับใช่มันก็จะมีฟลอยด์บางๆฟลอยด์มันจะมีหน้าที่แบบสะท้อนความร้อนครับเทคโนโลยีแหละทำให้มีในพื้นมีสเปซมีประสิทธิภาพขึ้นครับฉนวนกันความร้อนที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะครับก็จะเป็นของแบรนด์ Aero Roof นะครับซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางประเภท EPDM นะครับลักษณะโครงสร้างของเขาเนี่ยจะเป็น closed cell นะครับก็คือจะเป็นโพรงอากาศขนาดเล็กจำนวนมากครับซึ่งมีข้อดีในเรื่องของการกันความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งของแผ่นเนี่ยก็จะเคลือบด้วยอลูมิเนียมฟอยล์เสริมเส้นใหญ่นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแผ่นนี้ก็จะสามารถกันความร้อนสะท้อนความร้อนได้แล้วก็มีค่าสังกะสีการนำความร้อนต่ำนะครับฉนวน Aero Roof จะมาเป็นม้วนนะครับซึ่งจะมี2ขนาดเล็กหน้ากว้าง60เซนยาว10เมตรครับและขนาดใหญ่หน้ากว้าง1.20 เมตรยาว10เมตรครับพอเราคลี่ออกเนี่ยจะเห็นว่ามีความบางเพียงแค่10มิลลิเมตรหรือ1เซนเท่านั้นนะครับซึ่งก็ช่วยให้แผ่นเนี่ยมีน้ำหนักเบามากยืดหยุ่นสูงแล้วก็โค้งงอไปตามหลังคาได้ง่ายครับทำให้ติดตั้งได้สะดวกรวดเร็วพอเราวัดขนาดแล้วเนี่ยก็สามารถใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ตัดได้เลยครับซึ่งพอตัดหรือกรีดออกมาเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีฝุ่นผงที่ฟุ้งกระจายนะครับหรือพอใช้ไปนานๆก็ไม่เกิดการแตกหักของวัสดุเมื่อเสื่อมสภาพครับตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีมากๆที่ช่วยลดปัญหาฝุ่นหรือว่าภูมิแพ้นะครับปลอดภัยต่อสุขภาพของคนในครอบครัวมากเลยครับอีกหนึ่งข้อดีคือคุณสมบัติในเรื่องของการกันไฟนะครับเพราะเป็นวัสดุประเภทเทอร์โมเซตติ้งจะไม่ลามไฟนะครับแล้วก็ไม่เหลวเป็นหยดไฟนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการกันความร้อนและความชื้นที่ดีมากๆด้วยนะครับพอเป็นยางแล้วเนี่ยเวลาที่เกิดหลังคารั่วนะครับน้ำซึมมาตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนเนี่ยก็จะไม่เป็นเชื้อราด้วยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยนะครับเราแค่วางไว้เหนือฝ้าเพดานบนซีไลน์หรือโครงสร้างอื่นๆได้เลยเนื่องจากตัวแผ่นจะมีน้ำหนักเบานะครับโดยหันด้านฟอยล์ขึ้นด้านบนครับบริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นให้ปิดทับด้านที่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์ด้วยรูฟเทปนะครับและรอยต่อด้านที่เป็นยางด้วยแอโรเทปครับหรือถ้าเป็นบ้านหลังนี้ครับก็จะยึดฉนวนกับแผ่นโลหะด้วยสกรูนะครับแล้วก็ปูแผ่นฉนวนตามแนวยาวของหลังคาได้เลยแล้วก็ปิดรอยต่อระหว่างฉนวนด้วยรูฟเทปครับสำหรับฉนวนกันความร้อน Aero Roof เนี่ยจะมีอายุการใช้งานยาวนานถึง10ปีเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปเลยครับบ้านพี่อาก็จะมีมุมระเบียงดาดฟ้าด้วยนะครับใช่ เป็นมุมเซอร์ไพรส์สุดท้ายเนอะครับลมดีเลยฮะก็คือเมื่อกี้เราจากห้องนอนของหลานใช่ไหมฮะฝั่งตรงข้ามก็จะมีห้องออกกำลังกายจะเป็นห้องที่สามารถมองไปเห็นห้องทำงานได้ใช่มันคือไอตัวที่บอกว่าโฟลว์ต่อเนื่องกันกับข้างล่างห้องนี้เองก็จะเห็นคานที่มันพลิกขึ้นมาใช่ไหมพี่ไอคานที่เราพูดถึงเมื่อกี้ว่ามันอัพเทิร์นขึ้นมาค่ะมันก็จะขึ้นมาประมาณ50เซนก็เป็นราวกันตกเตี้ยๆเป็นเหมือนกันตกเตี้ยๆเสียวๆนิดนึงค่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอาจจะกั้นเป็นกระจกนิดนึงขอให้แน่ชัดก่อนว่าเราจะทำห้องนี้เป็นอะไรเพราะว่ายังไม่แน่ชัดก็ปล่อยหลวมก่อนห้องออกกำลังกายก็จะมีประตูที่ออกมายังจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะจริงๆห้องมันเล็กแหละไอ้เฉลียงมันช่วยได้อะไรต่อมาก็แบบเป็นเห็นเพื่อนบ้านอะไรก็สบายขึ้นสบายดีครับทีนี้ในแง่ของการออกแบบในพื้นที่จำกัดอยากให้พี่อาขมวดสักนิดนึงนะครับเป็นเทคนิคไอเดียไงฮะทำแบบบ้านเล็กใช่ไหมสมมติเราจำเป็นต้องมีบ้านเล็กคำว่าเล็กมันดูตัดสินว่าเล็กนะจริงๆมันคือความพอดีมากกว่าอย่าไปปลูกบ้านเล็กอายเขาเล็กอะไรเงี้ยหาความพอดีในแต่ละที่ให้เจอทุกขนาดไซส์ทุกขนาดพื้นที่สร้างบ้านได้หมดคือเป็นเรื่องของสัดส่วน
คือบ้านห้องหนึ่งมันไม่ใช่มีกว้างกับยาวมันมีความสูงด้วย ครับ เหมือนแบบมันคือความสมดุลระหว่าง3ระยะนี้ อืม เหมือนบ้านพี่เนี่ยพี่จะย่อเรื่องความกว้างให้เหลือแบบจาก4เมตรเหลือ3เมตร50 อืม แล้วด้านที่ควรจะ5เมตรพี่เหลือ4เพราะฉะนั้นความสูงที่ไม่สูงเกินไปมันก็ทำให้สัดส่วนห้องมันดูไม่แคบมาก อืม แล้วก็เติมความสูงพิเศษในบางจุด อ่า ซึ่งสิ่งที่สูงนั้นมันก็ไม่ได้สูงมากแต่มันทำให้ห้องมันมีไดนามิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันก็เกิดเขาเรียกว่าความกว้างความสูงเชิงเปรียบเทียบกันมันทำให้รู้สึกแบบใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นน่าสนใจขึ้น ดีกว่าห้อง4x4สูง3เมตร boring ธรรมดาทั่วไป ก็เป็นเทคนิคทำให้เกิดประสบการณ์ที่แบบห้องมันไม่ได้เล็กเท่าที่เราคิด คือมันเรียกว่าพอดีละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ประมาณนั้น อืม อันที่สองที่เหมือนพูดถึงบ้านหลังนี้ละกันก็เป็นตัวอย่างมันก็คือการกำหนดมุมมอง ครับ มันจะได้มีเรื่องราวมองออกไปปล่อยพลังออกไปอะค่ะ ครับ ถ้าเหมือนแบบถ่ายภาพอะมันก็เหมือนจะมีแบบการครอปภาพ อืม นะ140 ตารางเมตรก็เหมือนมีอะไรให้ตื่นเต้นบ้าง ครับ ค่ะคือความเป็นห้องอะไรประมาณนี้ อืม ก็อันสุดท้ายที่อยากพูดเรื่องบ้านเล็กก็มิติคือเอาจริงแบบคนเรามันพอมันโฟกัสอะค่ะ ครับ มันอยู่ในที่เล็กๆอะมันสมาธิมันมีขึ้นแล้วมันทำให้เราเห็นมิติของเวลาในบ้านมากขึ้น อืม ตอนเช้ามุมนี้แสงอย่างนี้ตอนบ่ายมาอย่างนี้ในแต่ ค ละ รับ มุม อืม ซึ่งถ้าเราอยู่บ้านใหญ่บางทีเราลืมเรื่องนี้ไปนะมันเหมือนมันไม่ได้เน้นอะไรมากก็ทำให้เราพี่ว่าพี่แฮปปี้ในการอยู่ตรงนี้แล้วพี่ไม่เบื่อมันเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ ครับ ทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่บอกว่าบ้านเล็กทำได้เท่านั้นแต่มันเหมือนกำลังจะพูดต่อว่าในทุกโจทย์ที่มันอาจจะดูใหม่สมบูรณ์หรือไม่อะไรที่สุดเนี่ยมันมีข้อสนใจน่าสนใจให้เราเล่นให้เราอยู่กับมันสนุกกับมันได้